รายการฟินปากขอเสนอสูตรการทำเค้กสายรุ้งหลากสีที่แสนสวยงามในวิดีโอชุดนี้เราจะเพลิดเพลินกับการใช้น้ำตาลแทนเม็ดทรายในการสร้างงานศิลปะชิ้นเอกซึ่งเหมาะสำหรับการจัดวางที่มีสีสันหลากหลายหรืองานวันเกิดเป็นอย่างยิ่งเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ายังไงชีสเค้กก็มีรสชาติที่ชวนให้หลงรักอยู่แล้วถ้ายิ่งผสมชีสเค้กม้าลายกับเรดเวลเวทก็จะยิ่งแล้วกันไปใหญ่รายการฟินปากจะเติมเต็มความอยากขนมหวานของคุณโดยนำเสนอวิธีการทำขนมชิ้นนี้ด้วยชั้นของโอรีโอครีมชีสมูสเรดเวลเวทแถมตกแต่งด้วยเชอร์รี่มาราชิโน่เรามาเริ่มทำกันเลยไหม
เรามาใส่ใจกับขั้นตอนง่ายๆในการทำคุกกี้สวยๆและเค้กครีมรูปหัวใจกันเพียงใช้คุกกี้เมอแรงมาการองและครีมเนยเท่านั้นรายการฟินปากก็จะช่วยให้คุณอบขนมที่สุดแสนสมบูรณ์แบบนี้ให้คนที่คุณรักได้มาเริ่มทำกันเลยรายการฟินปากจะนำคุณกลับไปลิ้มรสของว่างสุดโปรดในวัยเด็กนั่นก็คือโรลสวิสรสวานิลาซึ่งเป็นเค้กฟองน้ำที่ทำจากไข่น้ำตาลกลิ่นวานิลาแป้งและเนยและนำไปผสมช็อกโกแลตนิดหน่อยของว่างรสชาติเข้มข้นจนอดใจไม่ไหวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักของหวานทุกคนอย่ามัวเสียเวลาอีกเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่า